พี่น้องครับครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้ครับผมมันมีภาพมาเบิ้งเขาไม่โคกคุดครับผมไม่โคกคุดบอที่เพิ่งจับปลาไปครับแต่ของที่เพิ่นพาผมจับปลานะครับผมที่ว่าเมา1,000นะเพิ่นบ่ขายให้นะครับผมเพิ่นเอารถมาขุดแล้วก็ขนดินพร้อมครับผมขนดินเพื่อที่สั่งนี่ยังที่สั่งเหาะเลี้ยนหัวมึงนี่บ่กระท่อมบ่เพิ่นเฮ็ดไรหน้าส่วนผสมอยู่นี่มั้งครับเพิ่นจะวางมาอยู่นี่บ่นี่ฮะปลูกพริกตั้งแล้วได้ยินเจ้าของเพิ่นว่าสิออกมาอยู่ข้างนอกอ่ะครับผมไปเบิ่งแมคโครครับผมนี่คือเจ้าของเพิ่นเมื่อกี้ครับรถถอยไปแล้วครับผม6 ล้อครับผมอีซูซูครับแห้งดีไม่มีตกเอาเบิ้งแมคโครครับผมท่านเหมือนไงเลยสีเหลืองอารามครับมูว่าเพื่อนจิคุณเนี่ยอะไรเจ้าของเพื่อนไปใจนี่มูว่าจะเป็นยังไงครับเบิ้งนะครับเจ้าของเพื่อนจิคุณพูดเอาเจ้าของมาแทนนี่โอ้เจ้าของอยู่ฟังหัวโอ้ยผู้ใดครับวะให้ครับนี่ไปครับนั่นจัดการเลยนี่โอ้แกล้งเลยว่าได้บางหนาก็เลยพูดเลยครับแกล้งผมมั้งหันไปแล้วครับผมเฮ้แล้วครับผมบึ้มยังไงพี่น้องแห้งดีครับโอ้คนกันเองครับผมผมอยู่ใกล้เพราะว่ามีแต่คนกันเองครับคนบ่ใกล้เห็นผมดอกปืดแห้งดีครับผมนี่รุ่นไหนผมก็รู้จักกันครับอ่านมาให้นี่สีสารครับงั้นนี่ยังบุนี่ยังเบิ้งหนาโซฟูป่ะครับโซฟูหลุดล้อเลยรถคันนี่6 ล้อครับยีซูยางดียีซูยังบุครับแห้งดีครับเพื่อนว่าแห้งไม่ตกเดี๋ยวผมมีผ้ามาเบิ้งปื้ออีกแล้วครับผมบึ้มใช่ครับบุ้งกินเนี่ยคุ้มค่าป่ะนี่เที่ยวได้เท่าไหร่เที่ยวเท่าไหร่ใกล้ๆเที่ยวเท่าไหร่นี่เที่ยวละ50 บาทบ่ก็ถือเกี่ยวว่าพี่น้องเพราะว่าเที่ยวละ50 บาทครับถูกแล้วครับผมบึ้มตามครับผมอีกแล้วครับผมไงเลยครับผมมันไงเลยผมด้วยล่ะไปหามาผมพุ่งยักษ์กว้างอีกตรงนี้ครับผมนี่หามาพุ่งยักษ์กว้างครับบีบแต่นะครับรถคือเอียงนะมันไม่ได้ไปแล้วบ่หันรถอ่ะสงสัยรถจิตติดลมครับต่อไปนี่อ๋อมันจะขุดให้กว้างไปอีกมั้ยนี่ครับเมื่อกี้เอาป่าไปก็บ่เบิดขนาดซ้ำนี้ยังเอาป่าไปเบิดอยู่ครับนี่เนี่ยก่อไปขุดออกไปแล้วก่อนนึงครับเหลืออยู่ก่อนนึงมันจะขุดให้กว้างเก่าๆครับมัดมือจีแล้วว่าเรามือหนีครับผมว่าบ่คือแล้วโอ้เฮ็ดขั้นอีกนี่เฮ็ดขั้นมองนี่วะผมก็มูว่าจะเฮ็ดยังครับปืดครับผมปืดแห้งดีครับสีเหลืองอารามพี่น้องเอ้ยอันนี้รถพระครับผมรถไปบวชมากครับมันเลยสีเหลืองอ๋อบนจะเฮ็ดขั้นครับผมเฮ็ดขั้นครับผมพี่น้องยกรถแต่นอกบ้านเฮ็ด2 บ่อบ่นี่สงสัยบนเฮ็ดเป็น2 บ่อครับผมเดี๋ยวผมจะพานั่งไปเบิ้งไอ้รถดำพ้นเท่ครับเดี๋ยวตัดอีกเขียวนึงก่อนเอารุ่นรถสีเหลืองก่อนรถพระก่อนครับแห้งดีครับผมรถคันนี้คนขับก็แห้งดียังนี่วะรุ่นไหนนี่โอ้โหอ่านบอกครับผมเอาแต่ว่าหันนี่ไอ้สั้นนี่ครับอันนี้เบอร์โทรของไอ้รถของไอ้ติดต่องานได้ครับผมเดินนี่แล้วครับไปแล้วครับอ้าวเพื่อนหนีย่างมาใช่ครับเพื่อนย่างน้ำตัวเอ้าถ้าอยู่ดีก็หนีกัน
กินหัวพี่น้องเป็นตาสั่งบ่ครับเขาลงน้ำไปเบิ้งครับเป็นนี่ยังคือแลนนี่ผมหากินหัวเบิ้งมึงที่ครับนี้กูเห็นยังทอยอยู่นี่ไอ้ผมจะจัดการมันครับที่ลมท่านที่ลมเฮ้ยน้ำไปเบิ้งครับมันขับหนีผมเห็นคนไทยแลนด์หนีวันครับผมพี่น้องถ้าเป็นแท็กซี่ค่ะโอ้ทนดอกผมน้ำไทยอย่างเดียวแหละครับโอ้รถ6 ล้อติดลมครับผมคนเล่นสิเอามาดันครับผมพี่น้องว่าพูดนะครับผมติดลมครับผมเบิ่งเอาพี่น้องรถ6 ล้อติดลมมันเพิ่งก็อย่าแมคโครดันครับมาแล้วครับผมมาแมคโครแลนด์มาหยังครับผมขึ้นบ่เห็นยังไงครับผมก็มูกันเบิ่งครับผม6 ล้อติดมาแล้วครับขึ้นแล้วครับผมแมคโครขึ้นแมคโครเอียงแล้วครับผมพวกเรารถ6 ล้อมาใส่กันครับเอาแมคโครมาก่อขึ้นครับผมลงไปแล้วครับแมคโครครับเอาไปยังในตัวเขากระบุงกันครับมันจะไหนมาทายครับมีไหนมาทายเพื่อนจะเล่นแจ้งให้รถติดครับผมติดอีกแล้วครับผมดันอีกแล้วครับผมหุ่นแมคโครครับโคกำลังหาแนวมาดันเอามือมาดันเองครับมันมีมือครับผมมือเงี้ยๆแมคโครไม่อีกแล้วครับแมคโครไม่อีกแล้วครับผมเห็นยังวะคิดเลยครับผมมันไม่คู่ประเด็นอย่างครับผมก็บูกันครับบนจิตไตขึ้นครับผมขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วครับครับผม6 ล้อยังนี่ดินมันกำลังเปียกๆอยู่ครับดินบ่ให้แน่นๆปานใดครับมันก็จิตตีทั้งทีแหละครับผมดึงแล้วครับพอแล้วครับขึ้นแล้วเดี๋ยวผมนี้นะแม่โคนไอ้บนเทลงก่อนอย่างนี้เดี๋ยวก็ได้แล่ไม่อยู่หรอกยัดขาเนี่ยยัดไปถ่ายได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ได้แล่ไม่อยู่ครับมืนเมียงไงพี่น้องแม่โคก็ไม่ต้องยักกันครับตะวันรถเพิ่นไปบวชมาแล้วแม่โคยังอารามเลยครับรถแม่โคกับบวชครับบวชขึ้นไม่ไพ่นี่ไปแล้วครับผมครับผมครับผมพี่น้องมาแล้วครับครับผมมีคนอยู่ผมมีคนอยู่จะขึ้นผมจะพาขึ้นรถครับผมสุดล้อผมผู้ใดติดต่อรถดำหรือว่ารถขนดินครับผมอ้นเศร้าครับผมอ้นเศร้านี่นี่รถแห่พร้อมครับผมเครื่องเสียงต้องการอ้นเศร้าครับผมเบอร์โทรยังผมก็จำไว้ที่กันครับนี่ขึ้นมาทางน้ำแล้วนะครับมือนี่พาขึ้นมานั่งนี่กันเองครับกันเองนี่ครับผมเย็นกันเย็นแน่นี่ผมมาลงไปอีกแล้วมันติดลมอีกบ่นี่อ้นติดเนาะดินมันยังนั่นอยู่เนาะดินยังเปียกๆอยู่มาแล้วครับนี่ผมพานั่งทั้งรถครับผม6 ล้อนั่นเลยครับอีกห้องแล้วครับแม่โก้บนมาไปพูดนี่ครับห้องแล้วครับห้องแม่โก้บนมาอยู่ครับขอรถมาถ่ายยุ่งแล้วนี่มึงแม่โก้อยู่ไก่มันจะงอนแม่โก้สิเลียนมากครับแม่โก้กับบวชได้เฮือนครับสีเลี้ยงอารามเลยโอ้ให้ครับอุทิศนี่
แล้วครับอายุขั้นอายุร้อยขั้นนี่ได้เท่มาหอดก่อให้วิดีโอเนื้อบ่ต้องสนใจเจ้าของห้องเท่หลายได้หลายครับเพิ่นบอกยังกันมู่ครับอ๋อเท่ถอยปืนเลยครับเพิ่นบอกเท่ถอยปืนครับผมจำได้ครับนี่แหละ เจ้าของเพิ่นครับผมเมื่อสวนน้ำเท่ได้หลายที่สุดครับเขาเอาเที่ยว เท่20 ขั้นจะไปได้ยังเท่200 ขั้นนี่ล่ะเอาเลยครับเต็มหอดก่อไฟพี่ครับ200 ขั้นได้ยุ่งมือนี่คุ้มค่าแล้ว โอ้ยปวดเจ้าของเพิ่นครับเท่มากครับเพิ่นจะหนีเมียมาอยู่นี่เพิ่นบอกเพิ่นบ่บอกเมียเพิ่นนี้เมียเพิ่นมาจะปลูกพักมันแต่ว่าเจ้าของเพิ่นนั่นไม่กระซิบผมแล้วว่าจีไปเฮ็ดไปจีออกมาอยู่หน้าผู้เดียวหั่นเริ่มจีเบียนนายลูกไทยนอกนะครับเพิ่นอยู่มาโดนเพิ่นว่า เพิ่นเลือกจีมาอยู่ข้างนอกผู้เดียว อยู่เลยยังมือครับขี้ยานป่านนี่ไม่อยู่ได้ยี่ตัวเอาแล้วไม่ก็ถอยหลังครับผมโมเมนต์นี่ว่าเดินหน้าก็ได้หันมาเป็นเดินหน้ามาแล้วครับผมเดี๋ยวผมหนีผ้าลงไปเบิ้งครับผมโก้คนแลนมากครับผมเดี๋ยวพอรอบมือนี่กดเลยผมวายแมคโครหนีผมครับโมเมนต์ไม่ได้แท้พ้นหงหลอดทีลมพ้นกันเลยเอาไปดึงครับผมมาอีกแล้วครับผมเปิดมาแล้วครับผมอ้าวจีพังก่อไฟพ้นแล้วครับผมโมเดลเฮ็ดอันนั้นบอกขึ้นไหมคิดพุทธคิดไปให้เอาเลย